เรามาถึงแล้วนะครับวัดคลองแหตรงนี้มีตลาดน้ำนะครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ทางเข้าตลาดน้ำคลองแหนะครับมาดูกันนะครับวันนี้พามาเที่ยวชุมชนคุณธรรมคลองแหหาดใหญ่สงขลาคนมาบ๊ายบายแล้วเลยวันนี้12สิงหานะครับ2566วันแม่แห่งชาตินะครับมาดูตลาดน้ำนะครับตลาดชุมชนคุณธรรมวัดคลองแหหาดใหญ่สงขลานี่ชุดละ20บาทบางที่ขาย6-70บาทได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่เป็นเผือกกับมันถั่วก็ตรวจชีพเลยนะครับคลองแหเมื่อก่อนคงจะแหเยอะมากสมัยนี้ก็น่าจะยังเยอะอยู่นะครับชุมชนติดแม่น้ำติดคลองก็ต้องหาปลาอ
านพื้นเมืองน่ากินก็เป็นเหมือนตลาดในบาซ่านะมาหน้ามาเดินนะครับต่างชาติทั้งนั้นเลยนะที่มาเดินส่วนมากคนไทยก็มาเหมือนกันนะครับกาแฟพอดีแวะดื่มกาแฟกันก่อนสวัสดีครับอเมริกาโน่เย็นน้ำผึ้งครึ่งช็อตเสน่ห์มากเลยคือขายบนเรือนี่แหละด้านของกิจกรรมนะครับนักร้องนักเรียนร้องเพลงเสียงประสาน
ซื้อขึ้นมาก็มีที่นั่งเก็บกระท่อมอย่างเงี้ยครับที่เดินถ่ายไปคือทองลองไปนะมันหอมทุกอย่างเลยของกินน่ากินหมดเลยอ่ะคนที่กินเก่งๆนี่คือผมแน่นอนนะครับผมกินไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ผมก็แบบกินแล้วยังหิวเลยอ่ะคือแบบของน่ากินเยอะมากอยากจะกินหมดเลยอ่ะไม่รู้จักสักองค์เลยเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันสวัสดีครับเอาพรีเมียมเนื้อใช่ไหมพรีเมียมเนื้อ110ใช่ใช่เฮ้ยมีเบอร์เกอร์แพ้ด้วยผมก็ไม่เคยกิน
จะเอาเนื้อก่อนนะครับวันนี้ส่วนมากต่างชาติหมดเลยนะคนไทยไม่ค่อยมีเลยวันนี้เขาบอกคนน้อยนะฮะที่หยุดคนเยอะๆมาก็คือวันชาติเขาบอกวันที่26น่าจะผ่านมาแล้วคนเยอะมากเขาบอกวันนี้คนน้อยคุณตาค่ะมาเป็นตัวแทนกับพี่ปู2คนเพื่อเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะมาช่วยเชียร์กันด้วยนะคะตอนนี้พักชมได้เลยนะคะคุณเรนค่ะตอนนี้20วันเสาร์นะแต่วันนี้คือว่าคนน้อยนะครับเขาบอกว่าคนน้อยจ้าร้องเพลงแม่ลูกนะครับเพลงแด่แม่คะค่ะน้องเขาบอกว่าจะมอบเพลงนี้ให้ใครนะลูกแม่ทั้งตลาดน้ำเลยคะค่ะก็มาฟังกันนะคะสำหรับเพลงแด่แม่ค่ะกับน้ำจิ้มเหรอครับใช่ค่ะเอาชุดนึงครับเอามิกชุดเป็นทอดครับเป็นน้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่30 บาทกินเยอะมากนะครับเดินถ่ายทั้งวันก็ไม่หมดนะครับต้องมาดูเองแต่ว่าหน้ามานะถ้าได้มาหาดใหญ่ก็หน้ามาแวะนะครับอยู่ใกล้ตัวเมืองหาดใหญ่ประมาณ5-6 กิโล3 กิโล5 กิโลประมาณนี้ครับห่างตัวเมืองนิดหน่อยหาดใหญ่แท้ๆมีโอกาสมาใหม่นะครับต้องพาเพื่อนมามันจะมีเพื่อนแย่งกันกินนี่มันจะสนุกผมกินไม่เก่งนะฮะกินอย่างสองอย่างอิ่มละแต่ผมกินเยอะมากเลยสวยๆนะคะค่ะก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะในคู่แม่ลูกนะคะคู่ที่สอง